ในยุคกลางของยุโรปหนึ่งในภาพลักษณ์ที่โดดเด่นและเป็นสัญลักษณ์ของยุคกลางก็คืออัศวินและพอนึกถึงอัศวินก็จะนึกถึงสิ่งที่บ่งบอกความเป็นอัศวินนั่นก็คือชุดเกราะเพราะชุดเกราะเป็นเหมือนเครื่องหมายแห่งเกียรติยศศักดิ์ศรีและเป็นสิ่งที่อัศวินขาดไม่ได้ในการออกรบแต่ว่ากว่าจะมาเป็นชุดเกราะที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันชุดเกราะได้ผ่านการเปลี่ยนแปลงมาแล้วหลายเวอร์ชั่นกว่าจะมาเป็นในแบบที่เราได้เห็นกันแล้ววันนี้ผมจะมาเล่าถึงวิวัฒนาการของชุดเกราะอัศวินถ้าเราพูดถึงประวัติศาสตร์ของชุดเกราะในยุคกลางก็คงจะต้องย้อนกลับไปในช่วงต้นของยุคกลางประมาณปีค.ศ. ที่500หลังจากที่จักรวรรดิโรมันตะวันตกล่มสลายไปแล้วอุปกรณ์ป้องกันของนักรบยุโรปในช่วงนั้นยังคงได้รับอิทธิพลมาจากโรมันอยู่พอสมควรแต่ในขณะเดียวกันก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงไปตามรูปแบบของท้องถิ่นและความต้องการของสงครามในยุคใหม่ที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นมาเริ่มที่ชุดเกราะชิ้นแรกก็คือเกราะผ้าหรือแกมเบซอนมันไม่ใช่แค่เสื้อผ้าธรรมดาแต่มันคือเสื้อแจ็คเก็ตที่เย็บซ้อนกันหลายชั้นและบุอีกหลายชั้นเพื่อให้มีความหนาส่วนใหญ่จะทำมาจากผ้าลินินและหนังสัตว์และยังมีการยัดวัสดุอีกหลายอย่างเข้าไปในชุดเช่นเศษผ้าหรือขนม้าส่วนใหญ่ชุดนี้จะสวมใส่ไว้ใต้เกราะโซ่หรือจะใส่แค่ชุดนี้เดี่ยวๆก็ได้โดยหน้าที่หลักของชุดนี้คือการซับแรงกระแทกจากดาบค้อนหรืออาวุธที่โจมตีเข้ามาช่วยลดการบาดเจ็บจากแรงกระแทกและยังทำให้ผู้สวมใส่รู้สึกสบายเมื่อมีเกราะผ้าแล้วสิ่งที่จะถูกสวมทับต่อมาก็คือเกราะโซ่หรือว่าเชนเมลเป็นเกราะที่ทำมาจากห่วงเหล็กเล็กๆนับพันที่มาเชื่อมต่อกันจนกลายเป็นชุดเกราะที่ยืดหยุ่นและแข็งแรงในเวลาเดียวกันเชนเมลจะมีอยู่2แบบหลักๆแบบแรกก็คือฮาลเบิร์กมีลักษณะเป็นเกราะโซ่เต็มตัวคุมตั้งแต่ลำตัวส่วนบนยาวไปจนถึงหัวเข่าและมักจะมีแขนยาวไปจนถึงข้อมือบางรุ่นก็มีฮูดเหล็กที่เรียกว่าฮูดเมลเอาไว้คุมหัวและคอและน้ำหนักของชุดเกราะนี้อยู่ที่ประมาณ 10-15 กิโลและเกราะโซ่อีกประเภทหนึ่ง Halbergen เป็นเกราะโซ่ที่มีขนาดสั้นกว่าส่วนใหญ่จะยาวถึงแค่สะโพกและมีแขนสั้นแต่จุดเด่นก็คือมีน้ำหนักที่เบากว่าและคล่องตัวกว่าเหมาะสำหรับการต่อสู้ที่ต้องอาศัยความคล่องตัวเป็นหลักและหน้าที่ของเชนเมลคือจะช่วยป้องกันการฟันจากอาวุธมีคมได้ดีไม่ว่าจะเป็นจากดาบหรือหอกแต่เชนเมลก็มีจุดอ่อนที่ชัดเจนคือจะแพ้การแทงด้วยอาวุธปลายแหลมหรือถูกยิงด้วยธนูซึ่งผมเคยทำคลิปพูดถึงจุดอ่อนของเชนเมลไว้ในคลิปสิ่งที่อัศวินเกลียดยิ่งกว่าศัตรูกดเข้าไปดูกันได้นะครับนั่นเลยทำให้เกราะโซ่ไม่สามารถป้องกันได้อย่างเต็มที่ดังนั้นการใส่แกมเบซอนหรือเกราะผ้าที่ใส่ไว้ใต้เชนเมลก็ถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นเพราะจะช่วยซับแรงกระแทกได้อีกชั้นหนึ่งและยังพอช่วยเรื่องการโดนแทงได้อีกด้วยและเมื่อเวลาผ่านไปเข้าสู่ศตวรรษที่ 1,200 ถึง 1,400 เราจะเริ่มได้เห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของชุดเกราะเพราะนี่คือช่วงที่เริ่มจะมีการนำแผ่นเหล็กเข้ามาประกอบในชุดเกราะทำให้ชุดเกราะในยุโรปเริ่มเข้าสู่ยุคใหม่เกราะในยุคนี้มีหลักๆอยู่2ประเภทแรก Coat of Mail มีลักษณะที่เหมือนเสื้อคลุมที่ทำมาจากผ้าหรือหนังสัตว์โดยจะใช้แผ่นเหล็กขนาดใหญ่และซ้อนกันหลายชั้นเพื่อความแข็งแรงของชุดเกราะโดยจะใช้วิธีการตอกหมุดยึดแผ่นเหล็กเอาไว้และแผ่นเหล็กนี้มักจะวางตามจุดสำคัญของร่างกายเพื่อป้องกันจุดตายและเกราะอีกประเภทหนึ่ง Bridgendine เกราะนี้จะคล้ายกับเกราะประเภทแรกแต่จะใช้แผ่นเหล็กที่มีขนาดเล็กเรียงซ้อนกันหลายชั้นทำให้เป็นเกราะที่ผลิตง่ายกว่าและมีราคาถูกกว่า Coat of Mail แถมน้ำหนักเบาและยืดหยุ่นกว่าแต่ก็ต้องแลกมาด้วยการป้องกันที่ไม่แข็งแกร่งเท่าถึงแม้ชุดเกราะทั้ง2แบบนี้จะมีประสิทธิภาพในการป้องกันที่สูงขึ้นแต่ก็ยังมีข้อจำกัดอยู่เนื่องจากชุดเกราะนี้ไม่สามารถป้องกันร่างกายได้ทั่วตัวโดยเฉพาะแขนและขาอัศวินจึงต้องสวมเชนเมลเพื่อช่วยปิดจุดอ่อนนี้และเมื่อเข้าสู่ศตวรรษที่ 14การพัฒนาชุดเกราะก็ได้เดินมาถึงจุดสูงสุดและชุดเกราะในยุคนี้ก็คือชุดเกราะที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันที่เป็นภาพจำของอัศวินในยุคกลางนั่นก็คือชุดเกราะเต็มตัวหรือว่า Full Plate Armor ชุดเกราะชนิดนี้ผลิตจากเหล็กกล้าหรือทองแดงแต่ไม่ใช่แผ่นเหล็กชิ้นเดียวที่ใช้ปิดทั้งตัวแต่เป็นการออกแบบที่ซับซ้อนประกอบด้วยชิ้นส่วนมากกว่า15ชิ้นและแต่ละชิ้นก็มีข้อต่อที่ซับซ้อนเพื่อป้องกันร่างกายและยังคงความยืดหยุ่นในการเคลื่อนไหวและนี่ทำให้เราได้เห็นถึงจุดสูงสุดของเทคโนโลยีในการผลิตเครื่องป้องกันของยุคนั้นแต่พอด้วยความซับซ้อนในการผลิตชุดเกราะทำให้ไม่สามารถสร้างชุดได้ด้วยช่างตีเหล็กธรรมดาแต่จะต้องใช้ช่างทำชุดเกราะที่มีความเชี่ยวชาญด้านโลหะการออกแบบและการทำข้อต่ออย่างละเอียดทำให้ชุดเกราะแต่ละชุดจึงมีมูลค่าที่สูงมากชุดเกราะ Full Plate Armor ก็มีลักษณะที่แตกต่างกันไปตามแหล่งที่ผลิตโดยประเภทแรกคือ Milanese Armor เกราะชุดนี้มาจากอิตาลีในเมืองมิลานมีจุดเด่นคือผิวเรียบและโค้งมนทำให้อาวุธที่ฟันหรือแทงมา จะ
จะฉลับออกไปเหมาะสำหรับการลบบนหลังม้าที่พุ่งโจมตีด้วยความเร็วสูงในส่วนของหมวกเกราะอิตาลีมีอยู่2ประเภทแรกคือบาร์เบตเป็นหมวกที่เปิดช่องตาและปากเป็นรูปตัว T หรือตัว Y ทำให้มีวิสัยทัศน์ในการมองเห็นที่ดีและระบายอากาศได้ดีอีกด้วยและประเภทที่2คืออาร์เมเป็นหมวกที่ปิดเต็มใบมีบานพับที่ซับซ้อนและป้องกันหัวจากการโจมตีได้อย่างสมบูรณ์และชุดเกราะอีกแบบหนึ่งก็คือกอธิกอาร์เมอร์เป็นชุดเกราะที่ผลิตขึ้นที่เยอรมันและถือว่าเป็นคู่แข่งร่วมสมัยกับมิลานิสอาร์เมอร์โดยเอกลักษณ์ของชุดเกราะนี้ก็คือมีปลายแหลมอยู่ตรงข้อศอกและมีการซ้อล่องไปทั่วชุดเกราะล่องเหล่านี้ไม่ได้มีไว้เพื่อความสวยงามเท่านั้นแต่ยังช่วยเสริมความแข็งแรงให้กับแผ่นโลหะทำให้ทนต่อแรงบิดและแรงกระแทกทำให้ชุดเกราะเสียรูปยากชุดเกราะฟูลเพดอาร์เมอร์ในยุคกลางมักจะถูกเข้าใจผิดว่าเป็นชุดที่มีน้ำหนักมากจนเกินไปทำให้อัศวินเคลื่อนไหวไม่สะดวกถึงแม้ชุดเกราะจะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 25-30 กิโลแต่ด้วยการออกแบบที่คำนึงถึงหลักชีวกลศาสตร์และการกระจายน้ำหนักอย่างสมดุลทำให้ผู้สวมใส่สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องแคล่วทั้งเดินวิ่งขี่ม้าหรือแม้แต่การกระโดดขึ้นหลังม้าก็ไม่ใช่เรื่องยากแต่ว่ากว่าอัศวินจะได้ใส่ชุดเกราะออกมารบพวกเขาจำเป็นจะต้องฝึกฝนร่างกายมาก่อนที่จะได้มาออกรบจริงซึ่งผมก็เคยทำคลิปไว้แล้วนอกจากนี้ยังมีเรื่องที่หลายคนสงสัยอยู่ว่าเวลาอัศวินอยากจะเข้าห้องน้ำพวกเขาจะทำยังไงซึ่งบางตำนานก็เล่าว่าจะต้องปลดทุกข์ใส่ไปในชุดเกราะเลยซึ่งก็อาจจะมีบ้างแต่ก็ไม่มากนักเพราะในความเป็นจริงชุดเกราะก็ไม่ได้ถอดยากอย่างที่คิดใช้เวลาถอดจริงๆเพียงแค่3 นาทีโดยมีเด็กรับใช้ช่วยถอดหรือถ้าอยู่ในสถานการณ์ที่จำเป็นจริงๆก็สามารถถอดชุดเกราะออกแค่บางส่วนได้เพื่อปลดทุกข์และนอกจากนี้ยังมีชุดเกราะแบบอื่นที่ไม่ได้ใช้ในสนามรบเช่นเกราะสำหรับการประลองหรือว่าทัวร์นาเมนต์อาร์เมอร์เป็นเกราะที่แตกต่างจากเกราะที่ใช้ในสนามรบเพราะเกราะนี้ออกแบบมาเพื่อใช้ในการแข่งขันประลองทวนบนหลังม้าหน้าที่ของเกราะนี้เพียงอย่างเดียวคือการป้องกันผู้สวมใส่จากแรงปะทะที่รุนแรงเกราะชนิดนี้จึงมีน้ำหนักมากกว่าเกราะในสนามรบถึง2 เท่าโดยเกราะนี้มีน้ำหนักกว่า40 กิโลกรัมและบางชุดอาจจะหนักถึง45 กิโลกรัมซึ่งถือว่าหนักมากถ้าเทียบกับชุดเกราะที่ใช้ในสนามรบจริงแต่น้ำหนักที่มากขึ้นของชุดเกราะนี้ก็ไม่ได้เป็นปัญหาเพราะอัศวินจะอาศัยแรงของม้าในการเคลื่อนที่และสิ่งที่สำคัญสำหรับชุดเกราะประลองนี้ก็คือชิ้นส่วนเสริมพิเศษคือแกรนการ์ดคือแผ่นเกราะขนาดใหญ่ที่ปกป้องลำตัวและคอทางด้านซ้ายและเกราะอีกหนึ่งประเภทคือเกราะสำหรับพิธีการหรือว่า Parade Armor นอกจากการรบและการประลองแล้วชุดเกราะก็ยังมีบทบาทที่สำคัญทางสังคมอย่างชุดเกราะนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อความงามโดยเฉพาะและตกแต่งอย่างปราณีตพร้อมกับประดับด้วยทองคำที่มีลวดลายสวยงามแสดงถึงฐานะความมั่นคงและอำนาจของผู้สวมใส่ซึ่งเกราะชนิดนี้จะถูกสวมใส่ในโอกาสสำคัญเท่านั้นเช่นพิธีราชาภิเษกหรือการมอบตำแหน่งอัศวินขบวนพาเหรดและเทศกาลในราชสำนักงานประลองที่จัดขึ้นเพื่อความบันเทิงของชนชั้นสูงแต่เมื่อเวลาผ่านไปเข้าสู่ศตวรรษที่ 17-18 ความนิยมของชุดเกราะ Full Plate Armor ก็ค่อยๆเสื่อมลงเพราะการมาถึงของปืนอาวุธชนิดที่ยิงทะลุชุดเกราะได้อย่างง่ายซึ่งผมก็ทำคลิปเรื่องนี้ไว้แล้วเข้าไปชมกันได้นะครับเลยทำให้ชุดเกราะแบบเต็มตัวไม่ตอบโจทย์ในสนามรบอีกต่อไปถึงแม้จะมีการพัฒนาชุดเกราะ Hullus ขึ้นมาซึ่งจริงๆชุดเกราะนี้ก็มีมานานแล้วตั้งแต่สมัยยุคกรีกแต่นำมาพัฒนาด้วยเทคนิคการตีเหล็กของสมัยใหม่ทำให้ได้ชุดเกราะที่ป้องกันเฉพาะจุดสำคัญของร่างกายเช่นหน้าอกลำตัวซึ่งสามารถป้องกันกระสุนได้ระดับหนึ่งแต่ด้วยต้นทุนการผลิตที่สูงและมีน้ำหนักเยอะทำให้ไม่สะดวกในการใช้งานจึงไม่ได้รับความนิยมมากนักและนี่ก็คือจุดที่ชุดเกราะค่อยๆหายไปจากสนามรบแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือแม้ชุดเกราะจะหายไปแต่หลักการของมันยังคงอยู่ไม่ว่าจะเป็นแนวคิดในการทำเกราะป้องกันหลายชั้นหรือการกระจายแรงกระแทกที่เริ่มต้นใช้มาตั้งแต่เกมเบซอนก็ยังคงสืบทอดมาสู่การออกแบบเสื้อเกราะกันกระสุนในยุคปัจจุบันขอบคุณที่รับชมครับมีอะไรคอมเมนต์คุยเล่นกันข้างล่างได้นะครับผม